ที่จริงก็มีอยู่เยอะนะครูมีอยู่เยอะแต่ว่าก็เอามาให้ต้องสนองความมีน้ำใจของเขาวิ่งเอามาให้เลยอันนี้คืออะไรครับไม่รู้เห็นไหมไม่หนูไม่รู้เพราะหนูยังเพิ่งขึ้นป.2 มาได้4 อาทิตย์เองอ่ะเขาเรียกว่าคล้องวงคล้องวงคล้องวงอ้าวคล้องวงมันมายังไงอ้าวเดี๋ยวจะให้บอกว่าที่มาของคล้องวงมายังไงเริ่มจากนี่ก่อนคล้องวงนั้นมายังไงเริ่มจากนี่ก่อนอะไรครับชิงบางคนเรียกดีมากเลยเรียกครบถ้วนเลยเรียกชิงฉับชิงฉับเพราะเรียกชิงเฉยๆมันมีฉับด้วยนี่ไม่เป็นไรเรียกชิงขอเรียกชิงก็ได้นะจะเรียกชิงฉับเลยนะเดี๋ยวเขาหาว่าเฉยแต่ที่มันมีฉับด้วยนะชิงอันนี้คือชิงชิงมันก็เป็นปุ้มๆอย่างเงี้ยเป็นชิงชิงก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าดูใกล้นิดจะเห็นเลยว่ามันเป็นปุ้มๆแล้วมาตีนะชิงเห็นไหมชิงอันนี้พอมีปีกออกไปชิงอันนี้พอมีปีกออกไปดูให้ดีนะดูให้ดีนะจะเริ่มเดี๋ยวเล่นกลอีกแล้วชิงอันนี้พอมันมีปีกออกไปชิงอันนี้พอมีปีกออกไปกลายเป็นในนี้ครับนี่ความเป็นชิงยังอยู่เห็นไหมแต่มันมีปีกข้างๆไงปีกก็กลายเป็นฉาบจากชิงเป็นฉาบฉาบอันนี้ดูให้ดีต่อไปมันมีข้างๆลงมาอีกเขาเรียกว่าเชิงชิงยังอยู่พอมีปีกออกไปกลายเป็นฉาบพอมีเชิงนี่ครับมีเชิงครับใกล้นิดหนึ่งพอมีเชิงมันจะกลายเป็นมงครับเมื่อกี้ชิงยังอยู่นะความเป็นชิงยังอยู่นะนี่นะแล้วก็แพะนี่มีปีกออกมายังเป็นฉาบอยู่เห็นไหมนี่จากชิงเลยเป็นฉาบพอมีเชิงข้างๆกลายเป็นมงถ้าเอามงเนี่ยไปเรียงกันลูกเล็กลูกใหญ่ขึ้นนะเรียงไปก็คือคล้องวงนะฮะคล้องวงครับที่เมื่อกี้เนี่ยเห็นภาพเห็นไหมฮะอันนี้คือเอามงมาทำไมครับเอามงมาเรียงกันข้างบนร้านอันนี้เขาเรียกว่าร้านนะภาพต่อไปอันนี้เป็นกลับเมื่อกี้มันกลับอันเดียวใช่ไหมแต่กลับเอามาร้อยรวมกันเขาเรียกว่ากลับพวงถูกต้องกลับพวงขอบใจมากสำหรับนักเรียนที่มีน้ำใจนะที่วิ่งมาให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ยังใช้นะที่จริงก็มีมากหยิบขึ้นมาทุกคนต้องฮือฮาหยิบขึ้นมาทุกคนก็ฮือฮาแต่ว่าตอบมาคนละเรื่องเลยครูไม่ควรเริ่มเลยดันบอกว่าเขาหลามหลายๆกระบอกเขาหลามยังไม่ได้ตัดแหมพอเธอไอ้คำว่าเขาหลามไม่พอทีเธองั้นจะเขาหลามทั้งชั่วโมงอันนี้ครับนักเรียนฟังชื่อให้ดีเขาเรียกว่ากรงครับพูดสิกรงเมื่อกี้เกราะเรารู้แล้วเกราะอันนี้เกราะอันนี้
เกราะอันนี้โกรงอันนี้ก็เครื่องดนตรีนะนักเรียนไม่ใช่เอามาแล้วไม่ใช่เอามาแล้วไม่ใช่เครื่องดนตรีเพราะเราเรียนดนตรีนี่ต้องเป็นเครื่องดนตรีนี่เครื่องดนตรีสมัยโบราณครับเขาเรียกว่าโกรงเนี่ยเวลาเขาใช้ก็เคาะอย่างเงี้ยเคาะอยู่หลังเวทีเคาะทำไมเคาะเพื่อให้สัญญาณเวลายักษ์หรือลิงเขาเต้นไงตามจังหวะเห็นไหมเคาะแล้วมันจะพร้อมแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้อาจจะใช้ชิงก็ได้แต่นี่คือเครื่องดนตรีนะครับที่เรียกว่าอะไรครับโกรงดีมากนี่ยังเครื่องดนตรีอยู่นะโอ้ยหลายชนิดเลยนะวันนี้รู้จักหลายชนิดต้องจำให้ได้มีเกราะมีโกรงมีกลับเกราะรู้จักอะไรใช่ไหมเกราะโกรงกลับแล้วเอากลับมาร้อยเรียงกันกลายเป็นเมื่อกี้เอาเกราะเอากลับมาร้อยเรียงกันกลายเป็นผืนอะไรผืนระนาดเห็นไหมเกราะโกรงกลับเป็นระนาดชิงมงชิงฉาบมงกลายเป็นคล้องวงเดี๋ยวมีอีกเครื่องดนตรีมีอีกเยอะนะเครื่องดนตรีไทยจะได้รู้จักกันให้เยอะเลยลักษณะของเครื่องดนตรีไทยวันนี้ได้รู้จักหลายอย่างเลยต่อไปนะฮะเยอะแยะเลยทั้งเป็นรูปภาพทั้งของจริงนะเอามาดูคำนี้ก่อนเมื่อกี้นี้ที่ครูบอกไปจะได้เห็นชัดขึ้นเกราะตีเกราะเมื่อกี้จะตีเกราะนะเกราะต่อไปกลับนะเมื่อกี้มีกลับพวงด้วยจากเกราะจากกลับเอากลับมาร้อยเรียงกันด้วยเชือกกลายเป็นผืนระนาดนะจากอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวจากอันดับแรกจากชิงแล้วมาฉาบมีปีกออกไปเป็นฉาบมีเชิงออกไปกลายเป็นมงเอามงมาร้อยเรียงกันกลายเป็นคล้องวงอันนะตามระดับมันมีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่สับสนนะจากชิงมีปีกออกไปกลายเป็นจากชิงมีปีกออกไปกลายเป็นฉาบจากฉาบมีเชิงออกไปกลายเป็นมงนะเอามงมาเรียงกันกลายเป็นคล้องวงนะครับอะไรนะไม่สับสนนะจากเกราะโกรงกลับกลายเป็นระนาดอีกสักอย่างอันนี้น่าจะคนรู้จักภาพให้ดูก็แล้วกันอะไรครับเครื่องดนตรีชนิดนี้คืออะไรครับขิมพูดเลยครับขิมเราได้แบบอย่างมาจากจีนนะขิมน่าจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องอะไรเครื่องตีถูกต้องครับตีขิมไงเขาดีดใช่ปะไม่ใช่นะไม่ใช่ดีดขิมตีขิมหลายอย่างที่นักเรียนได้รู้จักนะครับขิมรู้จักต่อไปซอน่าจะเป่าไหมไม่ใช่
อะไรฮะดีดไหมดีดนะดีดซอมีไหมอ้าวคิดดิรูดเลยอ๋อแหมเพิ่งขึ้นป .4 เพิ่งขึ้นป .2 มาได้3 อาทิตย์เองอ่ะหนูจะรู้จักได้ไงอ่ะหนูก็เลยคิดว่าใช้ถูเอา สีถูกต้องครับสีซอไงเคยได้ยินเขาพูดไหมคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะพูดว่าสีซอให้ควายฟัง สีอะไรสีซออันนี้ซอด้วงครับซออู้ขอโทษซออู้นะซออู้เอาที่เป็นภาพมันจะไม่แบกกลองมากลองเป็นเครื่องดนตรีที่ประเภทตีที่ทำด้วยหนังอยู่แล้วอันนี้คือกลองแขกต้องได้รับอิทธิพลมาจากแขกแน่นอนคือมาจากทางอินโดนั่นนะใช่เอามาดูพร้อมคนตีเลยพร้อมคนตีเลย